วัสดีครับพบกันช่วงบ่าย2 โมงนะครับวันนี้พายุกำลังมาถึงอุบลนะครับตอนนี้ดึกๆคาดว่าจะถึงศรีสะเกษนะครับวันนี้โนรูนะครับแต่ว่าทิศทางลมยังมาทางทิศตะวันตกอยู่ครับคาดว่ามองด้วยสายตานะครับคิดว่าจะเป็นเกลียวหมุนรอบๆเหมือนจะก่อพายุเหมือนเมฆหมุนเข้าไปหาพายุอะครับศูนย์กลางพายุนะครับตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งเวียดนามกำลังจะมาตกทั้งวันตั้งแต่ตี 3ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วเขายังตกอยู่ก็จะมายามตกบรรยากาศพายุเข้านะครับแต่ว่าแถงทางก็ท่วมกันแล้วนะครับเตรียมตัวแล้วในเมืองศรีสะเกษก็ท่วมกันแล้วห้วยสำราญยามตกน้ำก็เพิ่งไหลนะครับไหลแรงขึ้นน้ำแต่ว่ายังไม่เยอะน้ำยังไม่ล้นคันนาแบบนี้นะครับนี่ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าจะเข้ามาคืนนี้นะครับไหลบอสเยี่ยมเช้าก็ชมน้ำโปรยไปแล้วนะครับวันนี้มาส่งพ่อบ้างครับไปรอพายุปลาจะลงหรือเปล่าวิธีหาปลาแบบภูมิปัญญานะครับใส่ตรงดักปลาดีกว่าละว่าไรเป็นตัวเล็กๆน้ำมันยังมองแห้งปลามันลงมันก็ได้อยู่ได้ตัวหน่อยลมเริ่มแรงแล้วนะครับลมปลาได้หน่อยนี่สูงปลาตัวใหญ่นะครับตัวเล็กๆน้อยๆนะครับปลาเล็กปลาน้อยเอาไว้ทำปลาจอมหรือว่าปลาน้อยนะครับขับดักไปตรงปลายท่อนะครับน้ำไหลผ้าเขียวเนี่ยลมแรงเป็นตัวหน่อยเป็นอีกจุดตกนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ว่าฝนน้ำยังไม่เยอะมากเป็นบรรยากาศฝนตกอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไหนตอนนี้ใส่เบ็ดใส่เบ็ดต่อนะครับไม่เยอะเปลี่ยนมีครับเบ็ดนี่มีทั้งลงเบ็ดไปด้วยนะครับใส่เบ็ดทั้งวันเลยเพราะว่าฝนตกทั้งวันนะครับปลาน่าจะกินเบ็ดนะครับเดี๋ยวเราเลาะดูไปเรื่อยๆนี่นะครับทิศทางลมมาทางทิศตะวันตกนะครับถ้ามาจากทางอุบลต้องมาทางฝั่งนี้นะครับนี่มาจากเวียดนามนะครับแต่นี่เหมือนคล้ายๆลมมันยังหมุนหากันอยู่มาเจอร่องความกดอากาศต่ำด้วยครับก็ตกไว้ก่อนเดี๋ยวของแท้เขาจะมาพรุ่งนี้นะครับอย่าถึงศรีสะเกษนะครับพายุโนรูลมแรงมันก็จะตกวนๆไปอย่างนี้นะครับตกแบบเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาแรงเดี๋ยวก็หยุดนะครับแล้วก็มาใหม่ทั้งวันนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าหนักนะครับสำหรับพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศแบบนี้คงจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ
แต่ก็เป็นครั้งแรกของปีที่ฝนตกทั้งวันอย่างนี้นะครับปกติมันก็จะไม่ได้ตกต่อเนื่องแบบนี้ทั้งวันนะครับก็ถือว่าลูกนี้พายุลูกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับตามคาดการณ์ไว้นะครับตามได้ติดตามข่าวสารมานะครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำในคลองอีสานเขียวนะครับปริมาณน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับครับนี่เป็นเวลาบ่าย2ของวันที่ 28 กันยายน 2565 นะครับเครื่องฟ้าก็กำลังออกมาจากนานะครับกลางร่มจะกลับบ้านนะครับวันนี้ออกมาดูต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูน้ำดูพ่อหาปลาด้วยครับไอ้ร้ายตัวนี่ป้าใจยุ่ใจอีกอะโอ้นี่นะครับปลาที่พ่อได้มานะครับยามรอบครับตรงนะครับพ่อก็จะกลับบ้านแล้วนะครับได้ทั้งปลารอบปลาตรงนะครับก็เป็นบรรยากาศช่วงฝนตกรินๆแบบนี้นะครับบรรยากาศช่วงพายุนะครับก็มาเก็บนะครับหลายจังหวัดนะครับคงจะตกกันทั่วถึงนะครับในภาคอีสานนี่ก็20 จังหวัดก็ทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ทั้งประเทศนี่ก็70 จังหวัดนะครับตามข่าวนะครับทั้งประเทศก็70 จังหวัดนะครับที่จะโดนพายุลูกนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศที่ศรีสะเกษนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษแบบพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ของชีวิตที่นี่นะครับการหาอยู่หากินแล้วก็การเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับพายุนะครับแต่ในรอบสถิติที่ผมโตมานี่ก็หลายปีไม่ได้เจอน้ำท่วมนะครับก็จะมีเพราะว่ามันไม่มีห้วยหรือว่าแม่น้ำนะครับไม่ค่อยได้รับผลกระทบเยอะนะครับสำหรับมวลน้ำที่มานะครับมันจะเป็นน้ำล้นธรรมดานะครับที่อุทุมพรพิสัยครับเรื่องก็มาลุยด้วยกันนะครับถือว่าได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ออกมาดูนะครับดูพ่อหาปลาดูฝนตกนะครับที่นี่ดูน้ำด้วยขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ